ราสเบอร์รี่ต้นราสเบอร์รี่น้อยจริงๆแม่แป้งไม่ไหวจริงๆนะแม่แป้งปวดหลังมากตรงนั้นกับสลัดช่วยคุณพ่อคุณพ่อเก่งตรงนี้มากเลยค่ะตรงนี้คุณพ่อก็ขุดหมดแล้วผักฟันสิงโตนะคะงามหลายจะไปนอนแต่แม่แป้งบอกกินเด้อบอกกินนะครับถ่ายเบิ่งซื้อๆเด้อจ้าเด้อใบบัวบกนะคะผักนอกฝรั่งจ้ะอันนี้ร้ายร้ายจ้ะผลไปทั้งหมดถ่ายเบิ่งซื้อๆเห็นความงามเขาไหมพันสิงโตก็สวยจ้ะป้าป้าดอกไม้นะคะดอกไม้ในสวนของแม่แป้งขึ้นแล้วต้นนี้ค่ะทุกคนจำได้ไหมต้นอะไรต้นอะไรเขาเรียกอะไรน่ะเรสเบอร์รี่หรือเปล่าเนี่ยหมากสีแดงๆจับหน่วยแล้วจ้าเบิ่งเด้อนะโอเคอยู่โอเคอยู่ลมวันนี้ลมแรงมากแต่เขาจับผลแล้วเนาะไม่เป็นไรดอกเขาไม่ร่วงหรอกเนาะพ้นต้นอันนี้แม่แป้งขยายมาถึงนี้แล้วแม่พุ่นน่ะตังบักไหลออกมาคักแค่พุ่นเบิ่งดูเนี่ยที่จริงนี่อยู่นี่นะคะนี่ไงคะที่เอามาปลูกแค่สี่ต้นเห็นไหมแค่สี่ต้นเห็นไหมสองปีมานี่คือปีที่สองดูสิคะพุ่นน่ะพุ่นเริ่มแล้วนะคะเนี่ยเริ่มแล้วเบอร์รี่แม่แป้งออกแล้วนะคะกำลังออกดอกจ้าแม่จีฮักแม่แป้งชีฮักอันเท่าเก่าเขาออกเขาถิ่มนะจ๊ะเช็ดความสะอาดเขาเนาะป่ะเดี๋ยวมาเบิ่งอันนั้นผักชีล้อมจ้ะแป้งถอนออกเพราะว่ามันแน่มันเยอะเนี่ยอยากให้ไอ้ตัวนี้มันขึ้นมาเนี่ยค่ะต้นราสเบอร์รี่นะจ้ะเดี๋ยวมาถอนงาด้วยแป้งเนาะจ้ะเนาะต้องถอนระวังนะเห็นไหมผักชีล้อมราสเบอร์รี่เต็มอยู่ราสเบอร์รี่ต้นราสเบอร์รี่น้อยๆล้างคืนถ้าใครตามคลิปแม่แป้งตั้งนานแล้วน่าจะเห็นว่าแม่แป้งเอามาปลูกแค่สี่ต้นเนาะต้นอันนี้คอยดูดิมันแตกThank you.
Princess Elda โอเคค่ะสวยงามแล้วจ้ะนี่เดี๋ยวเราไปขุดดินต่ออีกจ้ะมาค่ะดูค่ะทุกคนดูวันนั้นแม่แป้งมาทำนะเมื่ออาทิตย์ที่แล้วแม่แป้งมาทำให้คุณพ่อมาช่วยคุณพ่อนะคะแต่ตรงนี้คุณพ่อแบบทำเองเลยนะคะแล้วก็ลบแล้วให้แม่มาช่วยเลยแป้งก็ช่วยทำแล้วก็เพื่อนบ้านเขาเพื่อนที่นี่เขาก็ไม่อยากให้เราทิ้งเนาะเขาก็มาช่วยกันแบบช่วยเงี้ยแล้วแม่แป้งก็มาทำช่วยอาทิตย์ที่แล้วนะคะมันก็พอมีแรงใจขึ้นหน่อยนะคะเพราะว่ามาทีไรคุณพ่อก็มีแต่ คุณพ่อก็มีแต่มาปลูกผักเลยนะไม่ทำอะไรแม่แป้งก็เลยงอนจะไม่ลงไม่เอาไม่ทำอะไรอีกแล้วไงนี่จ้ะเห็นไหมดูสวยขึ้นใช่ไหมคะทุกคนมามาช่วยแม่แป้งขุดหญ้าถอนหญ้าอีกด้วยจ้ะเนาะเบาไทยก็แข็งลิ้นแข็งแล้วจ้ะเนาะอ่ะมามาซอยแม่แป้งปลูกผักแล้วจ้ะเนาะลุงป้าน้าอาทุกคนจ้ะไปไปนี่จ้ะแม่เป้นี่ค่ะแม่เป้ก็จะเอาหินมาวางเรื่อยๆนะคะที่ดินมันกระปุกกระปะแม่เป้ก็จะปรับให้พื้นมันเสมอกันแล้วค่อยเอาหินมาวางไว้นะคะทำไมเหรอคะเพราะว่าจะเอามาวางทับไอ้ตัวนี้ด้วยนะคะกันหญ้าไม่ให้ขึ้นแล้วก็วางทับไอ้ตัวนี้ไม่ให้อะไรรอดเข้ามาได้นะคะเนาะพวกนี้ก็แม่เป้ให้ไปแต่ปีที่แล้วคุณนะคุณนะกำลังเฮ็ดไม้เดี๋ยวจะเอาไม้เดี๋ยวสิเผาไม้จ้ะไปเอารถไถผู้ใดมาไถเนี่ยไปยืมไปขโมยรถไถป้ามาไถนี่นะจริงๆแม่แป้งไม่ไหวจริงๆนะแม่แป้งปวดหลังมากปีนี้คุณพ่อทำไปคนเดียวนะคะเนี่ยอีกหน่อยก็สวยแล้วนะคะอีกหน่อยก็ปีหน้าก็คงไม่มีหญ้าเยอะแล้วนะคะนี่เก่งมากค่ะคุณพ่อค่ะ
Nej, inte. Ta bort allt gräs. Det kommer bli gräsmatta här. Ja. Jag måste ta bort allt sånt här. Ja, vad har jag just gjort? Jaha. Jag tar bort gräs. På. Ni. ตีกันแล้วตีกันก้อนพี่น้องจ้าเดี๋ยวเขาเอาหัวเป็นรวงหอคูนไปแล้วคอยแก้มตะสกุดเฉยร้องนัสตะผู้อ่อนแต่งงกัสHello, Daddy. Hello, hello. Hey. คือพวกแม่แป้งไม่มีอะไรรถไถน้อยนะจ๊ะเกิดยืมป้าได้เป็นครั้งเป็นคราวเนาะบ่กล้าใช้ของป้าเยอะนะกลัวมันเสียเนาะก็มีนี่เลยจ้ะขุดมือเองกันทั้งนั้นเลยจ้ะขุดมือกันเอานี่แหละจ้ะชีวิตนี่ด้วยน้ำพักน้ำแรงจ้ะมีแต่แรงจ้ะไม่มีเนี่ยคือขุดมือกันทั้งนั้นเลยนะคะขุดไปเรื่อยๆพ่อก็โคนไปทิ้งเด็กเห็นไหมเด็กอย่างเงี้ยไม่ได้บริจาคจากเขานะคะเขาหายมากมีแต่ของบริจาคไอ้เสากับป้ากับไห่ถุงอะถุงอันนี้เขียวๆนี่เขาผู้นั้นผู้นี้ให้แน่ป้าให้แน่อันมู่อันพวกเพื่อนน่ะอยู่ในสวนนี่แล้วก็ให้แน่ของบริจาคจ้ะไม่ชงจะของอาจิเคนนั่นกับของป้าไม่มีของตัวเองนี่จะอยู่ได้นอนเขาเลี้ยงนะคะจ้านี่เดี๋ยวแม่แปลงอันนี้ก่อนไปเห็นเวียเห็นงานก่อนนะจ้าเนาะป้าไปขุดดินขุดหญ้าไปถอนหญ้ากันเนาะป้าจ้ะโอเคค่ะลุงป้าอาค่ะสรุปตรงนี้แม่แป้งไปขุดใบไอ้ต้นผักเสียนมาปลูกนะคะแล้วก็ตรงนี้แม่แป้งก็ปลูกใบต้นมะกรูดต้นผักกูดนะจ้ะตรงนั้นก็สลัดตรงนี้ก็เป็นผักสลัดตรงนี้ก็เป็นผักชีนะจ๊ะตรงนั้นก็เป็นหอมนะคะต้นหอมเอาไว้เฮ็ดสมนะคะสรุปแม่แป้งมาเฮ็ดสรุปแม่แป้งต้องมาซอยมาเฮ็ดจ้ะทุกอย่างเลยตรงนั้นแม่แป้งก็ใส่ไปหมดแล้วจ้ะข้างๆแม่แป้งก็ตีเอาอันนั้นมาตีให้มันแน่นๆนะคะมังนี้ก็ช่วยคุณพ่อเก่งตรงนี้มากเลยค่ะตรงนี้คุณพ่อก็ขุดหมดแล้วหมดแล้วจ้ะเก่งมากตอนนี้คุณพ่อก็ที่นี่ก็เหลือแต่อันนะอันบ้านน้อยนะจ๊ะเนาะจ้าลุงป้านาจ้าแม่แป้งให้เบิ่งสำนีน้ำบ่ได้ท่าให้เบิ่งตอนเฮ็ดเนาะจ้าแม่แป้งเมื่อยหลายเบิ่งมือแม่แป้งถุงมือขาดเมื่อเลือดขังเดียวจ้าขอบพระคุณหลายๆจ้าที่ติดตามกดไลค์กดแชร์แม่แป้งเนาะฝากขอบคุณสมาชิกเก่าสมาชิกใหม่ทุกท่านเลยจ้าเด้อจ้าเดี๋ยวแม่แป้งไปแล้วจ้าเป็นกำลังใจกันนะคะสวัสดีค่ะ